รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับดิฉันนางสาวสุภมาศปานคำหรือครูแจนนะคะครูกศน.ตำบลปากน้ำกระแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะสำหรับวันนี้ครูแจนจะพาไปเรียนรู้ในการทำหมอนตุ๊กตาสัตว์น้ำทะเลจากผ้ากันนะคะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนรู้เราไปดูแหล่งที่มาของการทำหมอนตุ๊กตาสัตว์น้ำทะเลจากผ้ากันสักนิดนะคะไปชมกันเลยค่ะจุดเริ่มต้นของเศษผ้าที่ธรรมดาเหลือจากการตัดเย็บนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทำเป็นตุ๊กตาจากผ้าที่แสนจะน่ารักสดใสดังสัตว์น้ำทะเลนำไปเป็นของใช้หรือของฝากก็ได้มีความทันสมัยเข้ากับทุกเพศและทุกช่วงวัยและยังก่อให้เกิดรายได้แก่ตนเองครอบครัวและสังคมได้อีกด้วยนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชมหลังจากที่เราได้รับชมแหล่งที่มาของหมอนตุ๊กตาสัตว์น้ำทะเลจากผ้ากันแล้วครูแจนเชื่อว่าหลายท่านคงอยากจะเริ่มทำกันแล้วสินะคะถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะสำหรับวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้นะคะเข็มด้ายปากกาใยสังเคราะห์ผ้าคอสตอนกระดุมกรรไกรและกระดาษค่ะขั้นตอนและวิธีการทำเตรียมกระดาษแล้ววาดแบบตุ๊กตาสัตว์น้ำทะเลลงไปในกระดาษนะคะสำหรับสัตว์น้ำทะเลครูแจนขอเลือกเป็นตัวปลานะคะสำหรับแบบที่เราใช้วาดเราอาจจะออกแบบเองหรืออาจจะเอามาจากในอินเทอร์เน็ตก็เยอะแยะมากมายได้เลยนะคะคนที่มือใหม่หัดวาดอยู่อาจจะนำดินสอมาล่างแบบให้เท่ากันก่อนแล้วขีดด้วยปากกาก็ได้นะคะเราวาดแบบตัวปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตัดตามแบบที่เราได้วาดไว้นะคะบริเวณที่เป็นตัวโค้งอาจจะตัดยากหน่อยนะคะพอเราได้แบบตัวปลาที่สมบูรณ์แบบแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็นำเอาตัวปลาที่เราได้ตัดไว้ทาบบนกับผ้าที่เราจะนำมาตัดนะคะจากนั้น
เราก็นำปากกาวาดแบบตัวปลาบนผ้าได้เลยค่ะ โดยเราจะใช้ผ้าเป็น2ชิ้นนะคะ จากนั้นนำกรรไกรตัดตามแบบที่เราได้วาดไว้บนผ้าได้เลยค่ะ เราจะใช้ผ้าทั้ง2ชิ้นมาประกบกันนะคะนำเข็มเย็บผ้าเย็บในบริเวณรอบตัวตุ๊กตานะคะ เราได้เย็บตัวน้องปลาเสร็จแล้วก็ดูน่ารักขึ้นเลยนะคะ โดยเราจะเหลือช่องไว้เพื่อที่เราจะยัดใยสังเคราะห์ให้กับตุ๊กตาค่ะ ต่อไปจะเป็นการกลับด้านให้กับตัวน้องตุ๊กตานะคะ น้องปลาเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ แต่ตัวน้องปลาผอมไปนะคะครูแจนมีตัวช่วยค่ะ โดยการที่เรานำใยสังเคราะห์มายัดให้กับน้องปลาเขาได้ตัวโตขึ้นค่ะ ในการยัดใยสังเคราะห์เราจะยัดในบริเวณคีบของน้องปลาเขาก่อนนะคะ โดยการมีตัวช่วยเพื่อให้ใยสังเคราะห์ได้แน่นขึ้นจะนำเจ้าปากกานี่แหละค่ะเป็นตัวช่วยดันใยสังเคราะห์เข้าไปให้ลึกๆเลยค่ะน้องปลาได้ตัวโตขึ้นแล้วนะคะ บริเวณหางของน้องปลาก็เช่นกัน เราต้องใช้ปากกาดันใยสังเคราะห์เข้าไปลึกๆเลยนะคะ เราจะใช้มือของเราตีน้องปลาเข้าไปใช้แรงแบบพอดีให้เขาได้มีใยสังเคราะห์ให้เท่าๆกันค่ะที่เป็นช่องอยู่ เราจะนำเข็มเย็บผ้าเย็บเก็บรายละเอียดให้เขาไม่มีช่องว่างนะคะสำหรับน้องปลาที่เรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะมาติดตาที่ทำมาจากกระดุมกันนะคะให้กับน้องปลาเขาได้มีแววตาที่น่ารักสดใสค่ะนำเข็มเย็บผ้ามาเย็บกระดุมเสมือนว่าเป็นแววตาของน้องได้เลยค่ะน้องปลาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแหมน่ารักไหมคะว้าวเป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมที่ได้ชมกันแล้วเห็นไหมคะว่าหมอนตุ๊กตาสัตว์น้ำทะเลจากผ้าทำไม่ยากเลยนะคะก็สำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถนำไปลองทำกันดังคลิปวิดีโอเบื้องต้นได้เลยนะคะอาชีพนี้ก็ทำให้สร้างรายได้นะคะให้แก่ตนเองและก็ครอบครัวได้ด้วยนะคะแถมยังใช้ต้นทุนไม่สูงเท่าไรนะคะสำหรับวันนี้ครูแจนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ